พี่คะลองกดเครื่องคิดเลขตามหนูดูเล่นๆหน่อยสิตัวเลขอะไรอ่ะค่าช้อปปิ้งเหรอไม่ใช่ใช่คือหนูหมายถึงพวกค่าบริการรายเดือนต่างๆอะพี่อย่างเดือนหนึ่งเนี่ยเราจ่ายค่าพื้นที่คลาวด์เก็บรูปไปเท่าไหร่สมมุติว่า100ใช่ปะอ่าฮะก็ประมาณนั้นแล้วค่าสตรีมมิ่งดูหนังแอปสีแดงอีก400แอปสีดำอีก300ไหนจะแอปดูซีรีส์เกาหลีอีก200โหนี่ยังไม่รวมพวกแอปฟังเพลงอีกนะเนี่ยใช่พี่ คือรวมๆกันแล้วอ่ะเดือนหนึ่งหนูว่าตกเป็นพันเลยนะ ปีหนึ่งนี่เราจ่ายค่าเช่าอากาศพวกเนี้ยเป็นหมื่นๆเลยอะเออพอมาคิดรวมกันแบบนี้ก็แอบตกใจเหมือนกันนะเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าหนูบอกว่าเราสามารถหยุดจ่ายเงินพวกนี้ได้แบบถาวรเลย ตัดจบวงจรนี้ได้เลย แค่เอาโน้ตบุ๊กพังๆแบตเสื่อมๆที่นอนฝุ่นเกาะอยู่ใต้เตียงมาเสียบปลั๊กแค่เครื่องเดียว โอ้โหเปิดมาด้วยตัวเลขแบบนี้แทงใจดำคนจ่ายรายเดือนสุดๆไปเลยว่ะก็อีกนิดนึงค่ะ แต่แบบประเด็นที่เปิดมานี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการพูดคุยเจาะลึกในซีรีส์เน็ตเวิร์กในบ้านฉบับคนธรรมดาของเราวันนี้เลยนะ อ่ะฮะ เป็นตอนแรกเลยใช่ไหมพี่ ใช่ครับ ประเดิมตอนแรกด้วยคำถามที่ว่า Home Lab คืออะไร แล้วทำไมคนธรรมดาทั่วไป ถึงควรจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ในบ้าน น่าสนใจมาก เพราะเป้าหมายของเราเลยนะ คือการทลายกำแพงที่หลายคนมักจะคิดว่าเรื่องเน็ตเวิร์กหรือการทำระบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกวิศวกรใส่แว่นหนาๆเท่านั้น เอาละสิ แค่ได้ยินคำว่าเซิร์ฟเวอร์กับโฮมแลบหรือห้องทดลองไอทีเนี่ย ภาพในหัวหนูก็มาแล้วนะพี่ ภาพมาแบบไหนไหนเล่าดิ ถ้าอยู่มันต้องเป็นห้องมืดๆแอร์เย็นเฉียบปะมีตู้เหล็กยักษ์ตั้งตระหง่าน ไฟสีเขียวสีแดงกระพริบวิบวับ อือหือมาเป็นหนังไซไฟเลย แล้วเสียงพัดลมก็ต้องดังวีวีเหมือนเครื่องบินเจ็ตกำลังจะเทคออฟอะพี่ อันนั้นก็เวอร์ไป เอ้าก็หนูรู้สึกแบบนั้นจริงๆ คือสำหรับคนธรรมดาอย่างหนูนะ ที่เวลามีปัญหาเน็ตหลุด แล้วแก้ปัญหาด้วยการเดินไปถอดปลั๊กเราเตอร์แล้วนับ1 ถึง 10เนี่ยภาพเซิร์ฟเวอร์พวกนั้นมันไกลตัวมากนะพี่ เข้าใจได้ได้ เราจะเอาของแบบนั้นมาตั้งในบ้านจริงๆหรอคะ ค่าไฟไม่บานจะทายแย่หรอ คือพี่จะบอกว่าอันนั้นมันเป็นภาพจำที่หนังฮอลลีวูดปลูกฝังเรามานานมากไง อ้าวไม่ใช่แบบนั้นหรอคะ ไอ้ตู้เหล็กเสียงดังๆ กินไฟเดือนละหลายพันแบบที่หนูว่าเนี่ยในวงการไอทีเขาเรียกว่า Enterprise Server หรือเซิร์ฟเวอร์ระดับองค์กรเว้ย อ๋อระดับองค์กร ใช่ หน้าที่ของมันคือการรองรับคนใช้งานพร้อมกันทีละเป็นหมื่นเป็นแสนคน มันเลยต้องตัวใหญ่และระบายความร้อนโหดเบอร์นั้น เก็ตละ แล้วถ้าของใช้ในบ้านล่ะ สำหรับคำว่า Home Lab ในยุคปัจจุบันนิยามมันพลิกกลับตาลปัดเลยนะ พลิกยังไงอะพี่ เขาย่อส่วนตู้เหล็กนั่นให้เหลือเท่าตู้เย็นมินิบาร์แล้วเหรอ เล็กกว่านั้นอีกหลายเท่าเลย เฮ้ย เล็กแค่ไหนแน่ คือ Home Lab ฉบับคนธรรมดายุคเนี้ยมันคือการเอาของเหลือใช้หรืออุปกรณ์ไอทีธรรมดามาปรับเปลี่ยนเป้าหมายการใช้งานเว้ย ของเหลือใช้อย่างพวกไหนคะ ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะตกรุ่นเมื่อ 7 ปีที่แล้วที่เอามาเล่นเกมไม่ไหวแล้วอะหรือไม่ก็โน้ตบุ๊กที่จอแตกแบตบวม แต่แผงวงจรข้างในยังเปิดติดอยู่ อ๋อพวกของที่ใกล้จะเอาไปชั่งกิโลขายแล้วใช่ปะ ใช่ใช่หรือถ้าใครไม่มีของเก่า เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่ามินิ PC ด้วยนะ มินิพีซีมันคือยังไงคะ มันคือคอมพิวเตอร์ขนาดเท่ากล่องสบู่ ราคาแค่หลักพันต้นๆเอง หรือพวกบอร์ดคอมพิวเตอร์จิ๋วอย่าง Raspberry Pi ที่ตัวเท่าบัตรเครดิตอะ โห เล็กขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ของพวกนี้แหละคือขุมพลังชั้นดีเลย ที่เราจะเอามันมาล้างสมอง ลงโปรแกรมใหม่ ให้มันกลายร่างเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวประจำบ้านเรา เดี๋ยวนะพี่ ถ้ามันคือคอมพิวเตอร์เก่า หรือของจิ๋วๆแบบนั้น มันจะทำงานไหวเหรอคะ ไหวสิสบายมาก แล้วเราไม่ต้องมานั่งต่อจอต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเกะกะบ้านเหรอพี่ หนูไม่อยากให้ห้องรกอะ นี่แหละ นี่คือความเจ๋งของมันเลยนะ เวลาเราเอามันมาทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะเป็นการทำงานแบบ headless headless แปลว่าไม่มีหัวเหรอคะ ถูกต้อง แปลตรงตัวเลย ไม่มีหัว ก็คือไม่ต้องต่อจอ ไม่ต้องเสียบเมาส์หรือคีย์บอร์ดใดๆทั้งสิ้น เอ้าแล้วเราจะคุมมันยังไงอะ แบบเนี้ยเราก็สั่งงานมันผ่านเน็ตเอาใช่ไหมคะ ใช่แล้ว พี่อยากให้มองภาพว่ามันไม่ใช่เครื่องจักรน่ากลัวนะ แต่มันคือพ่อบ้านดิจิตอลที่คอยรับใช้คนในบ้านแบบเงียบโหยคำว่าพ่อบ้านดิจิตอลนี่น่ารักเลยนะเนี่ย ๆ ใช่มะ ไม่บ่นไม่เรียกร้องโอทีแถมกินไฟแค่ประมาณ 10-15 วัตต์เองนะ 15 วัตต์นี้คือเยอะหรือน้อยคะ คิดเป็นเงินก็ตกเดือนละไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำอ่ะน้อยมาก โห
พอเปรียบเทียบเป็นพ่อบ้านดิจิตอลแบบนี้เห็นภาพชัดเลยพี่ ดูน่าคบหาขึ้นเยอะ ไม่ใช่สัตว์ประหลาดกินไฟละ เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่ามันไม่ได้น่ากลัว โอเค สมมุติว่าหนูไปขุดเอาโน้ตบุ๊กจอแตกมา เสียบสายแลนตั้งเป็นพ่อบ้านดิจิตอลสำเร็จละคำถามที่สำคัญที่สุดเลยนะพี่ ว่ามาเลย หนูจะใช้งานพ่อบ้านคนนี้ทำอะไรไปบ้างคะ ในเมื่อทุกวันนี้ชีวิตคนเราก็วนลูปอยู่แค่ ตื่นมาจับมือถือ ไปทำงาน กลับมาดูซีรีส์งั้นพี่ขอเริ่มสั่งงานพ่อบ้านด้วยการแก้ปัญหาโลกแตกที่คนยุคนี้เจอกันทุกคนก่อนเลยนะ ปัญหาอะไรพี่ รถติดเหรอ ไม่ใช่โว้ย ปัญหาไอทีสิ คือเคยเจอโมเมนต์ที่กำลังจะถ่ายรูปหลาน หรืออัดวิดีโอตอนไปเที่ยว แล้วจู่ๆหน้าจอมือถือก็เด้งเตือนตัวแดงๆปะ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเต็ม ใช้ storage almost full ฝันร้ายชัด โห นี่ยิ่งกว่าแทงใจดำอีกที่ นี่มันเรื่องจริงผ่านจอมาก พอมันเตือนปุ๊บนะ ระบบก็จะคอยป๊อปอัพมากดดันหนูทุกวันเลย ๆ มันกดดันให้ทำอะไร มันขู่กึ่งบังคับให้เรากดอัปเกรดแพ็กเกจพื้นที่คลาวด์อะดิพี่ จ่ายเป็นรายเดือน แรกๆก็เดือนละไม่กี่สิบบาทหรอก อ่าฮะ แล้วตอนนี้ล่ะ พอขยับความจุไปเรื่อยๆ โดนไปเดือนละหลายร้อย ปีหนึ่งเป็นพันๆแล้วเนี่ยพี่ แล้วหนูกล้าหยุดจ่ายไหมล่ะ จะไปกล้าได้ไงล่ะพี่ถ้ายกเลิกแพ็กเกจรูปตอนไปเที่ยวต่างประเทศ รูปครอบครัว รูปหมาแมวที่เก็บไว้เป็น10ปีก็โดนลบหมดสิคะ นั่นไง แบบนี้มันเหมือนโดนจับเป็นตัวประกันชัดๆอ่ะเราติดกับดักระบบทุนนิยมของบริษัทเทคโนโลยีพวกนี้ไปแล้วเรียบร้อย นี่แหละเหตุผลข้อแรกและเป็นประโยชน์สูงสุดที่คนธรรมดาเริ่มหันมาทำโฮมแลบกันเยอะมาก ยังไงคะ มันช่วยยังไง มันคือการทวงคืนอิสรภาพทางการเงินไง ด้วยการสั่งให้พ่อบ้านดิจิทัลของเราทำระบบที่เรียกว่า NAS NAS คืออะไรคะพี่ มันย่อมาจาก Network Attached Storage หรือพูดภาษาคนก็คือ การสร้างคลาวด์ส่วนตัวไว้ในบ้านของเราเองนั่นแหละ คลาวด์ส่วนตัวหมายความว่า หนูสามารถสร้าง Google Photo หรือ iCloud ของตัวเอง โดยใช้ไอ้โน้ตบุ๊กพังๆนั่นน่ะเหรอ ถูกต้อง1,000,000%เฮ้ยทำได้จริงดิพี่ ทำได้สิกลไกของมันคือ เราแค่เอาฮาร์ดดิสก์ความจุเยอะๆ เช่น4 เทราไบต์หรือ8 เทราไบต์ไปเสียบเข้ากับคอมเก่าเครื่องนั้น แล้วไงต่อคะ แล้วดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ฟรีแบบ Open Source ที่ชื่อว่า Nextcloud หรือ Image มาติดตั้ง Image ชื่อแปลกจัง แต่พี่บอกเลยนะว่าตัวแอป Image เนี่ยหน้าตาการใช้งานการจัดเรียงรูปภาพตามวันเวลา แทบจะก๊อปปี้ความรู้สึกตอนใช้ Google Photo หรือ Apple Photo มาแบบเป๊ะๆเลย โห จริงดิไม่ใช่แอปหน้าตากากๆใช้งานยากๆใช่ไหมพี่ ไม่เลย โคตรสวย หนูแค่โหลดแอปตัวเนี้ยลงมือถือพอถ่ายรูปปุ๊บ ระบบมันจะซิงค์วิ่งกลับมาเก็บที่ฮาร์ดดิสก์ในบ้านหนูแบบอัตโนมัติเลย ช้าก่อนพี่ ตรงนี้หนูขอแย้นิดนึง มีข้อสงสัยอะไร จัดมา ถ้ารูปมันจะวิ่งจากมือถือหนูที่กำลังเดินเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่น กลับมาเก็บที่ฮาร์ดดิสก์ในบ้านที่ไทย แปลว่าหนูก็ต้องเปิดประตูเราเตอร์ที่บ้านทิ้งไว้ให้มันวิ่งเข้ามาสิคะ อืม แบบนี้พวกแฮกเกอร์หรือมิจฉาชีพ มันก็เดินตามรอยเข้ามาเจาะข้อมูลในบ้านหนูได้ง่ายๆเลยอะดิพี่ น่ากลัวนะแบบเนี้ย เป็นคำถามที่โคตรดี และนี่คือจุดที่หลายคนกังวลเลยแหละ ใช่ไหมล่ะ หนูว่าละ แต่ซอฟต์แวร์ยุคนี้มันล้ำหน้าไปไกลแล้วเว้ย วงการ Home Lab เขามีสิ่งที่เรียกว่า Secure Tunnel หรือการเจาะอุโมงค์ลับส่วนตัว อุโมงค์ลับส่วนตัว มันทำงานยังไงคะ ตัวอย่างซอฟต์แวร์ที่ดังๆ ก็เช่น Tailscale หลักการทำงานของมันคือ มันจะสร้างอุโมงค์เสมือน หรือท่อส่วนตัวที่มองไม่เห็นบนอินเทอร์เน็ต ท่อเนี้ยจะเชื่อมต่อตรงระหว่างมือถือของหนูที่ญี่ปุ่น กับพ่อบ้านดิจิตอลที่บ้าน โดยเข้ารหัสขั้นสุดยอดเอาไว้ แปลว่าคนอื่นก็จะไม่เห็นท่อนี้เลยเหรอ ใช่ คนอื่นหรือแฮกเกอร์ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต จะมองไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยของท่อนี้เลยด้วยซ้ำ หุย หนูไม่ต้องไปเปิดพอร์ตหรือตั้งค่าเราเตอร์ให้วุ่นวายและเสี่ยงอันตรายเลย ปลอดภัยชัวร์ อ๋อ คือแทนที่จะเปิดประตูรั้วบ้านทิ้งไว้ เราใช้วิธีขุดอุโมงค์ลับ ใต้ดินที่รู้ทางเข้าออกแค่เรากับพ่อบ้านเท่านั้น เปรียบเทียบได้เป๊ะมาก แบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย แต่มันก็มีอีกเรื่องนะพี่ เรื่องอะไรอีกอะ คลาวด์ของบริษัทใหญ่ๆเขาเคลมว่าเขามีศูนย์ข้อมูลระดับโลก มีระบบสำรองไฟ มีแบ็กอัพ 3-4 ชั้น ไฟไหม้ตึกรูปก็ไม่หายใช่ปะ ถูกของเขา แต่ถ้าหนูเอารูปความทรงจำสำคัญไปฝากไว้กับฮาร์ดดิสก์ที่บ้าน แล้ววันหนึ่งแจ็คพอตฮาร์ดดิสก์พัง เกรกพังคามือเลย
รูปหนูไม่หายวับไปในอากาศเลยเหรอพี่ แบบนี้มันเสี่ยงกว่าไปฝากเขาไว้ปะ โดนต้อนเข้ามุมอีกแล้ว แต่นี่แหละคือตรรกะที่ถูกต้องของการวางระบบเลยนะ อ๋อ แสดงว่าหนูคิดถูกดิ ใช่ แน่นอนว่าฮาร์ดดิสก์มันมีวันตายของมัน แต่วงการนี้เขามีวิธีแก้ปัญหาที่เรียกว่าการทำเรท เรทคืออะไรอะพี่ อธิบายง่ายๆ คือ แทนที่หนูจะซื้อฮาร์ดดิสก์ลูกเดียว หนูซื้อมา2ลูกเสียบคู่กันเลย แล้วสั่งให้พ่อบ้านมันทำระบบแฝดเงา แฝดเหงาแปลว่ามันก๊อปปี้ตัวเองเหรอคะ ใช่ เวลาหนูถ่ายรูปปุ๊บพ่อบ้านมันจะเขียนข้อมูลลงไปในฮาร์ดดิสก์ทั้ง2ลูกพร้อมๆ กันแบบเป๊ะๆเลย อ๋อ ถ้าวันดีคืนดีลูกที่ 1 เกิด พังดังแกรกแบบที่หนูบอก ข้อมูลก็ยังอยู่ครบถ้วนในลูกที่ เฮ้ยเจ๋งอะ 2 หนูก็แค่ดึงลูกที่พังไปทิ้ง แล้วเอาลูกใหม่มาเสียบพอบ้านมันก็จะทำการก๊อปปี้เงาใหม่อีกรอบอัตโนมัติเลย เหมือนเราจ้างพนักงานฝึกงานมาคอยนั่งจดก๊อปปี้เอกสารทุกแผ่นเป็น2ชุดตลอดเวลาเผื่อไฟไหม้อะดิพี่ ฟิลนั้นเลยแหละ แบบนี้ค่อยสมกับเป็นพ่อบ้านดิจิตอลหน่อย แล้วลองคิดดูนะพี่ ลงทุนซื้อฮาร์ดดิสก์4 เทราไบต์2ลูก ตีซะว่า 4-5,000 บาท อ่ะฮะ ซื้อครั้งเดียวจบ ใช้ไปได้อีก10 ปี ไม่ต้องไปคอยจ่ายค่าถ่ายรายเดือนให้คลาวอีกต่อไป คุ้มจะตาย แถมข้อมูลก็อยู่ที่กายภาพในบ้านเราจริงๆด้วย ไม่ต้องกลัวว่า AI ของบริษัทไหนจะมาแอบสแกนรูปเราเพื่อเอาไปยิงโฆษณา ความเป็นส่วนตัว 100% เลย ใช่เลย เห็นไหมว่าแค่ประโยชน์ข้อแรกเรื่องทำคลาวส่วนตัวเนี่ย ก็คุ้มค่าเหนื่อยแล้ว ทวงคืนทั้งเงิน ทวงคืนทั้งข้อมูล จริงพี่คุ้มมาก ทีนี้หนูได้คลังสมบัติส่วนตัวไปแล้ว มีอย่างอื่นที่อยากให้พ่อบ้านดิจิทัลคนนี้จัดการให้อีกไหม มีสิพี่ คือชีวิตหนูไม่ได้มีแค่เก็บรูปป่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่หนูสิงอยู่หน้าทีวีเลยนะ เป็นสายสตรีมมิ่งตัวยง ดูหนังดูซีรีส์ อ่ะฮะ แล้วไงต่อ ไอพ่อบ้านตัวจิ๋วเนี่ย มันพอจะมีความสามารถด้านเอนเตอร์เทนเมนต์ตอบสนองกิเลสสายบันเทิงแบบหนูได้ไหมคะ หรือมันเก่งแค่งานเอกสารเก็บรูปอย่างเดียว หุยงานบันเทิงนี่ของถนัดมันเลยแหละ เอ้ยจริงดิ นี่คือประโยชน์ข้อที่ 2 ที่ป้ายาขนเข้าวงการนี้มานักต่อนักแล้ว นั่นคือการสั่งให้พ่อบ้านสร้าง โรงหนัง 4K ส่วนตัว หรือ Media Server ในบ้าน โรงหนัง 4K ส่วนตัวเลยเหรอพี่ ใช่ พี่ถามก่อน ทุกวันนี้หนูมีปัญหาอะไรกับการดูหนังผ่านแอปสตรีมมิ่งต่างๆไหม ปัญหาเหรอพี่ เยอะแยะ อย่างแรกเลยนะ หนังเรื่องโปรดที่อยากดูซ้ำๆบางทีนึกครึ้มอยากดูคืนวันศุกร์เปิดแอปไปอ่ะถอดออกไปแล้ว ลิขสิทธิ์หมด เซ็งสุดอันนี้คนบ่นเยอะ ๆ อย่างที่สองคือ บางทีอยากดูหนังหลายๆเรื่องที่มันอยู่คนละค่าย ก็ต้องสมัครมันซะทุกแอป จนค่าใช้จ่ายจะแพงกว่าค่าเน็ตบ้านแล้วเนี่ยพี่ ปัญหานั้นจะถูกกวาดทิ้งไปเลย ถ้าหนูลงซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Plex หรือ Jellyfin ลงไปในเซิร์ฟเวอร์ของหนู Plex กับ Jellyfin มันคือแอปอะไรคะ ซอฟต์แวร์พวกนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็น Netflix ส่วนตัวที่หนูเป็นเจ้าของสถานีเองเลยเว้ย โห อารมณ์แบบเรามีแอปสตรีมมิ่งของตัวเองเหรอคะ ใช่ หนูสามารถเอาไฟล์หนังความละเอียดสูงระดับ 4K ไฟล์ซีรีส์ที่สะสมไว้ ไฟล์เพลงยุค 90 หรือแม้แต่วิดีโองานแต่งงานของตัวเอง ไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ แล้วแอปมันจะเอามาเปิดให้เราดูเหรอพี่ มากกว่านั้นอีกไปตัว Plex เนี่ยมันจะทำงานแบบโคตรฉลาด มันจะไปสแกนไฟล์พวกนี้ แล้วดึงภาพปกหนัง ดึงเรื่องย่อ ดึงรายชื่อนักแสดง จัดหมวดหมู่มาโชว์ให้บนหน้าจอทีวีแบบสวยงามอลังการเลย เฮ้ย เหมือนเรากำลังไถหน้าแอปสตรีมมิ่งระดับโลกเลยอะดิ เป๊ะเลย เนียนหมาดเขาบอก เดี๋ยวนะพี่ อันนี้หนูต้องขอขัดอีกรอบ หนูสงสัยจริงๆนะ อ่ะว่ามา คือไฟล์หนังระดับ 4K เนี่ยขนาดมันใหญ่บึ้มมากนะพี่ ภาพมันชัดทะลุจอขนาดนั้น อ่ะฮะ แล้วพี่บอกให้หนูใช้คอมพิวเตอร์เก่าๆกากๆเอามาทำเซิร์ฟเวอร์ มันจะมีปัญญาเอาแรงประมวลผลที่ไหนไปสตรีมหนัง 4K ให้มันลื่นๆเนาะพี่ ถามได้ตรงจุด มันจะไม่กระตุกจนเสียอารมณ์แบบดูไปโหลดไปเหรอคะ เป็นข้อสงสัยที่สมเหตุสมผลมาก แต่ตรงนี้เราต้องอธิบายแยกกันก่อน ระหว่างคำว่าการส่งข้อมูลกับการประมวลผลภาพ มันต่างกันยังไงอะพี่ เวลาที่หนูนอนดูหนังผ่านเซิร์ฟเวอร์อยู่บนโซฟาในบ้านเนี่ย ถ้าสมาร์ททีวีของหนูมันรองรับการเล่นไฟล์ 4K ชนิดนั้นอยู่แล้ว อ่ะฮะ ทีวีสมัยนี้ก็รองรับหมดแหละ สิ่งที่เซิร์ฟเวอร์ต้องทำมันไม่ได้ใช้ชิปประมวลผลหรือการ์ดจอหนักๆเลยนะ มันทำหน้าที่แค่เป็นพนักงานหยิบของ พนักงานหยิบของ ใช่ คือหยิบไฟล์แพ็กเกจข้อมูลวิ่งผ่านสายแลนหรือ Wi-Fi ภายในบ้านไปส่งให้ทีวีเท่านั้นเอง
อ๋ออ๋อ คือทีวีเป็นคนออกแรงถอดรหัสภาพเองพ่อบ้านเซิร์ฟเวอร์แค่ทำหน้าที่วิ่งถือม้วนฟิล์มไปป้อนให้ทีวีแค่นั้นใช่ปะเป๊ะเลย แล้วอินเทอร์เน็ตในบ้านหรือระบบโลคอลสมัยเนี้ยโดยเฉพาะพวก Wi-Fi 6 เนี่ยแบนด์วิดต์มันเร็วมหาศาลมาก เร็วขนาดไหนพี่ มันส่งข้อมูลได้เป็นกิกะบิตต่อวินาทีเลยนะ ในขณะที่ไฟล์หนัง 4K ทั่วไปมันต้องการความเร็วแค่ประมาณ 50-100 เมกะบิตเท่านั้นเอง โห ห่างกันเยอะเลย ดังนั้นคอมเก่าๆ แค่ส่งข้อมูลเนี่ยมันทำได้สบายมาก ลื่นไหลไม่มีสะดุดแน่นอน ค่อยโล่งใจหน่อย แถมข้อดีของการดูผ่านระบบเบื้องหลังแบบนี้นะ ภาพและเสียงมันจะมาแบบเต็มบิตเรทไม่ถูกบีบอัดจนเละเหมือนเวลาดูสตรีมมิ่งออนไลน์ จริงพี่ฉากมืดๆในหนังออนไลน์นี่บางที ดูไม่รู้เรื่องเลย ภาพแตกเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลยอะ นั่นแหละ เพราะเขาต้องบีบอัดไฟล์เพื่อประหยัดแบนด์วิดต์ไง แต่ของเราดูผ่านเครือข่ายตัวเอง จัดเต็มได้เลย ดีงามมากพี่ แล้วถ้าสมมุติหนูไม่ได้อยู่บ้านล่ะคะ หนังพวกนี้ดูนอกบ้านได้ปะ ได้สิ สมมุติหนูนั่งรถไฟฟ้าอยู่ แล้วอยากใช้เน็ตมือถือ 5G สตรีมหนัง 4K จากพ่อบ้านที่บ้านมาดูบนจอมือถือเล็กๆล่ะ แบบนี้ไฟล์มันใหญ่ไป เน็ตมือถืออาจจะรับไม่ไหวนะพี่ ตรงเนี้ยแหละที่กลไกเริ่มสนุก ถ้าเน็ตปลายทางรับไม่ไหว หรือจอมือถือมันไม่รองรับ 4K ซอฟต์แวร์อย่าง Plex มันจะสั่งให้เซิร์ฟเวอร์ทำการแปลงไฟล์ให้เล็กลง และเหมาะสมกับมือถือหนูแบบสดๆ เรียลไทม์เลย อ้าว แบบนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ต้องออกแรงหนักดิพี่ ใช่ กระบวนการนี้เรียกว่าการทำ transcoding ซึ่งฟังดูเหมือนต้องใช้พลังเยอะใช่ไหม ใช่เลย คอมเก่าหนูจะไหวเหรอ ความโชคดีคือมินิ PC หรือคอมเก่าๆ ที่ใช้ชิป Intel ส่วนใหญ่มันมีเทคโนโลยีพิเศษที่ฝังมาในชิป ชื่อว่า Intel Quick Sync มันช่วยยังไงอะคะไอ้ Quick Sync เนี่ย มันคือวงจรที่เกิดมาเพื่อประมวลผลวิดีโอโดยเฉพาะทำให้มันสามารถแปลงไฟล์ 4K ให้เล็กลงได้แบบชิวๆ โดยแทบไม่กินแรง CPU เลยเว้ย โอ้โห โคตรล้ำ สรุปคือไม่ว่าจะอยู่บ้านดูจอใหญ่ หรืออยู่นอกบ้านดูจอเล็ก พ่อบ้านจัดการเสิร์ฟหนังให้ดูได้แบบไม่กระตุกเลยใช่ปะ ใช่ สบายหายห่วง โอเคพี่ ตอนนี้หนูมีทั้งคลังเก็บข้อมูลส่วนตัวละ มีโรงหนังส่วนตัวระดับ 4K ละ ตอบโจทย์ชีวิตส่วนตัวหนูสุดๆ คุ้มยัง คุ้มมาก แต่ประเด็นคือหนูไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวนะพี่ หนูมีพ่อแม่ มีผู้สูงอายุที่ใช้เน็ตเวิร์กเดียวกัน อ่ะฮะ ไอพ่อบ้านเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันสามารถทำประโยชน์อะไรที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อแผ่ไปถึงคนอื่นในบ้านที่ไม่ได้บ้าดูหนังแบบหนูได้ไหมคะ มีแน่นอน และนี่คือไม้ตายที่ทำให้ทุกคนในบ้านต้องปรบมือให้หนูเลย เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำอะไรได้อะพี่ มันคือการสั่งให้พ่อบ้านทำตัวเป็นยามรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ ด้วยระบบที่เรียกว่า Network Wide Ad Blocker หรือระบบบล็อกโฆษณาระดับ Network บล็อกโฆษณาปกติเวลาหนูรำคาญโฆษณา หนูก็แค่โหลดแอปพวกส่วนขยายมาลงในเบราว์เซอร์ Chrome ในคอมพิวเตอร์ก็จบแล้วใช่ไหมหรอพี่ ฟรีด้วยทำไมต้องเอาเรื่องแบบเนี้ยไปรันบนเซิร์ฟเวอร์ให้วุ่นวายล่ะคะ ลองคิดตามตรรกะดีๆ นะหนู การที่หนูลงส่วนขยายบล็อกโฆษณาในเบราว์เซอร์คอมพิวเตอร์ หนูก็บล็อกได้แค่บนคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ถูกไหม ก็จริงค่ะ แล้วมือถือล่ะ แอปในสมาร์ททีวีล่ะ แล้วแท็บเล็ตที่พ่อแม่ผู้สูงอายุในบ้านใช้เล่นไลน์อ่านข่าวล่ะ ว่ะ หนูจะไปไล่ลงแอปบล็อกโฆษณาทีละเครื่อง ทุกเครื่องในบ้านไหวเหรอบางอุปกรณ์มันปิดระบบไม่ให้ลงแอปพวกนี้ด้วยซ้ำนะ จริงด้วยพี่ แล้วปัญหาคลาสสิกของบ้านหนูเลยนะ ผู้สูงอายุเนี่ย เวลาแกอ่านข่าวตามเว็บ ชอบเผลอเอานิ้วไปแตะโดนแบนเนอร์โฆษณาเว็บพนันบ้างล่ะ โฆษณายาผีบอกบ้างล่ะ ประจำผู้ใหญ่กดพลาดบ่อย หรือหนักสุดคือพวกลิงก์มิจฉาชีพที่หลอกให้โหลดแอปดูดเงิน ป้องกันยากมากเพราะผู้ใหญ่แกมองไม่ค่อยเห็นแล้วแกก็กดไปเรื่อยไง นั่นแหละเพนพอยต์ระดับชาติเลย แต่ถ้าหนูมี Home Lab หนูสามารถติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Pi-ho หรือ AdGuard Home ลงไปได้ ไพโฮมันทำงานยังไงอะพี่ กลไกการทำงานของมันโคตรเนิร์ดแต่โคตรเจ๋ง คือมันจะตั้งตัวเองเป็นตัวจัดการระบบ DNS หรือผู้ให้เห็นภาพคือ มันคือรปภประจำหมู่บ้าน ที่คอยตรวจตรายานพาหนะทุกคันที่เข้าออกเว้ย ตรวจยังไงอะพี่ รปภมันขอดูบัตรประชาชนแพ็กเกจข้อมูลเหรอคะ คล้ายๆแบบนั้น คือทุกครั้งที่อุปกรณ์ใดๆก็ตามที่ต่อ Wi-Fi ในบ้านหนู ไม่ว่าจะเป็นมือถือ ทีวี หรือตู้เย็นอัจฉริยะ พยายามจะโหลดหน้าเว็บ มันจะต้องวิ่งมาถามรปภหรือตัว Pi-ho ก่อนเสมอว่า พี่หน้าเว็บนี้ IP address หรือที่อยู่มันคืออะไร อ๋อ ทีนี้
รปภของเราเนี่ยมันจะมีบัญชีหนังหมาหรือ blacklist ขนาดยักษ์อยู่ในมือ blacklist พวกเว็บโฆษณาเหรอคะ ใช่ ถ้ามันเห็นว่าอุปกรณ์กำลังพยายามจะดึงข้อมูลมาจากเซิร์ฟเวอร์โฆษณาหรือเซิร์ฟเวอร์เว็บพนันหรือเซิร์ฟเวอร์ปล่อยมาแวร์ แล้วมันจะทำไงต่อคะ รปภจะบอกอุปกรณ์นั้นไปว่าอ๋อที่อยู่นี้ไม่มีอยู่จริง หาไม่เจอจ้า มันเป็นหลุมดำโยนคำขอนั้นทิ้งไปเลย เช็ดเด็ดแปลว่าไอ้ตัวแบนเนอร์โฆษณาหรือสคริปต์ดูดเงินพวกนั้น มันจะไม่ถูกดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเราตั้งแต่แรกเลยเหรอพี่ ถูกต้องโฆษณามันจะหายวับไป ตั้งแต่ก่อนที่จะวิ่งมาถึงเราเตอร์บ้านเราเลย โหเจ๋งโคตร หน้าเว็บข่าวที่พ่อแม่หนูอ่านก็จะสะอาดกลิ้ง เหลือแต่เนื้อหาข่าวเน้นๆ ไม่มีแบนเนอร์เว็บปะนั้นมากระพริบกวนใจอีกต่อไป ปลอดภัยจากลิงก์มิจฉาชีพที่ต้นทางเลย พี่แถมที่พีคคือ มันทำงานครอบคลุมทุกอุปกรณ์ที่ต่อ Wi-Fi ในบ้านแบบอัตโนมัติเลยใช่ไหม ใช่ โดยที่คนใช้งานไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องลงแอปอะไรเพิ่มสักเครื่องเดียว หนูตั้งค่าที่เซิร์ฟเวอร์ครั้งเดียวจบ คุ้มครองคนทั้งบ้าน เฮ้ยอันนี้เปลี่ยนชีวิตเลยนะ ป้องกันผู้ใหญ่เผลอกดโดนลิงก์อันตรายได้ที่ต้นน้ำเลย แถมไม่ต้องตามไปนั่งแก้ปัญหาทีหลังเวลาเครื่องติดไวรัสด้วย คุ้มค่าไฟเดือนละไม่ถึง100หรืออย่างล่าพ่อบ้านคนเนี้ย คุ้มเกินคุ้มพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอคิดตามหลักตรรกะแป๊บ ว่าไง ถ้าโฆษณารูปบอนเนอร์หรือวิดีโอโฆษณาหนักๆ มันไม่ถูกดาวน์โหลดลงมาที่บ้านเราตั้งแต่แรก แปลว่าอินเทอร์เน็ตในบ้านมันก็ต้องวิ่งเร็วขึ้นด้วยดิพี่ เพราะมันไม่ต้องเอาแบนด์วิดต์ไปคอยโหลดขยะพวกนั้นใช่ปะ มาถูกทางแล้ว นี่แหละ ความเข้าใจระดับทะลุปรุโปร่ง ใช่เลยหนู อินเทอร์เน็ตในบ้านจะลื่นไหลขึ้น โหลดหน้าเว็บเร็วขึ้นแบบรู้สึกได้ชัดเจนเลยแหละ โหยฟินเลยแบบนี้ เพราะข้อมูลขยะทั้งรูปโฆษณาสคริปต์หนักๆ หรือพวกตัวติดตามที่คอยแอบเก็บข้อมูลพฤติกรรมเรา มันถูกตัดทิ้งไปหมดตั้งแต่ด่านตรวจเน็ตเวิร์กแล้ว อ๋อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการมีพ่อบ้านดิจิทัล ถึงเป็นการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของทั้งบ้านอย่างแท้จริงเว้ย โอ้โห วันนี้เหมือนโดนจับเบิกเนตรเลยว่ะพี่ จากตอนแรกที่เปิดรายการมาภาพในหัวหนูคือเซิร์ฟเวอร์ตู้เหล็กยักษ์เสียงพัดลมดังวี่ แล้วตอนนี้ล่ะ กลายเป็นว่ามันคือพ่อบ้านดิจิตอลที่เราชุบชีวิตขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์เก่าๆใต้เตียง แต่มันดันสามารถเอามาทำเป็นคลาวด์ส่วนตัวให้เราเก็บรูปได้ไม่อั้น แถมมีระบบอุโมงค์ลับและฝาแฝดสำรองข้อมูลให้อีก ฮะ มีอะไรอีก เอามาทำเป็นสตรีมมิ่งส่วนตัว ไว้ดูหนัง 4K ชัดทะลุจอแบบไม่เสียอารมณ์ แถมยังเป็นรปภ.ไซเบอร์คอยบล็อกโฆษณาและลิงก์มิจฉาชีพให้คนทั้งบ้านได้อีก ครบจบในเครื่องเดียว มันคือมีดพับสวิตช์แห่งโลกไอทีชัดๆเลยอะพี่ สรุปได้เห็นภาพมาก และนี่แหละคือเหตุผลที่เราอยากมาคุยกันในวันนี้ วงการโฮมแลบมันไม่ใช่แค่งานอดิเรกแปลกๆ เอาไว้โชว์ความเนิร์ดเท่านั้นนะ แต่มันคืออะไรคะพี่ แต่มันคือก้าวแรกและก้าวที่สำคัญมากสู่ปรัชญาการใช้ชีวิตแบบการพึ่งพาตัวเองทางดิจิทัล การพึ่งพาตัวเองทางดิจิทัลฟังดูเท่จัง ใช่ มันคือการที่เราประกาศอิสรภาพ ไม่ต้องเอาข้อมูลส่วนตัวไปวางไว้บนเขียงให้คนอื่นสับ ไม่ต้องพึ่งพาบริการรายเดือนที่เอะอะก็ขู่จะขึ้นราคา อันนี้จริงสุด และที่สำคัญมันช่วยประหยัดเงิน ปกป้องครอบครัว และเรายังจะได้เรียนรู้สกิลเทคโนโลยีใหม่ๆ ติดตัวไปแบบเนียนๆ ในระหว่างที่กำลังสนุกกับการเซตอัพสิ่งเหล่านี้ด้วยนะ ๆ พอพี่พูดเรื่องพึ่งพาตัวเองทางดิจิทัล มันทำให้หนูฉุกคิดประเด็นหนึ่งขึ้นมาเลยนะ ประเด็นอะไรอ่ะ ว่าทุกวันเนี้ยคนเราเอาชีวิตไปผูกติดกับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกมากเกินไปจริงๆ เราเอาความทรงจำรูปลูกรูปครอบครัว ความบันเทิง ไปจนถึงข้อมูลส่วนตัว ไปฝากไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของใครก็ไม่รู้ที่ตั้งอยู่อีกซีกโลกหนึ่งอะ ใช่ ปล่อยปละละเลยกันไปหมด ถ้าวันหนึ่งเขาเปลี่ยนกฎขึ้นราคา บังคับลบข้อมูล หรือโดนแฮ็กเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากก้มหน้ารับชะตากรรมอะพี่ และนั่นคือคำถามสำคัญระดับโครงสร้างเลยที่น่าเอาไปคบคิดกันต่อนะครับสำหรับใครหลายคนที่ฟังอยู่ อ่ะฮะ ว่าในแต่ละเดือนเรายอมสูญเสียทั้งเงิน และอำนาจในการควบคุมข้อมูลส่วนตัวของเราเอง ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่พวกนั้นไปมากแค่ไหนแล้ว โห ลึกซึ้งอะ แล้วมันจะดีกว่าไหมล่ะ ถ้าตั้งแต่วันนี้เราจะลุกขึ้นมาทวงคืนพื้นที่ดิจิทัลของเราเอง ให้มันกลับมาอยู่ในบ้านของเรา กลับมาอยู่ในการควบคุมของเราอย่างแท้จริง เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่กระแทกใจและปลุกไฟในตัวมากเลยค่ะพี่ หนูเชื่อเลยว่าคนที่ฟังมาถึงตรงเนี้ยน่าจะเริ่มรู้สึกคันไม้คันมือ อยากจะลองก้าวเข้าสู่วงการนี้ ไปหาพ่อบ้านดิจิตอลมาไว้ที่บ้านสักคนแบบหนูแล้วแน่ๆ ตัวรื้อของเก่ากันได้เลย แต่ปัญหาคือเราจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะคะพี่ ไอคอมพิวเตอร์เก่าที่ว่าเนี่ยสเปคมันต้องแรงแค่ไหนถึงจะรอด หรือถ้าไม่มีคอมเก่า
จะไปหาซื้อมินิ PC มือสองราคาถูกๆจากไหนให้ไม่โดนหลอก อืม เป็นคำถามที่เจอบ่อยมาก แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คนธรรมดาที่เขียนโค้ดไม่เป็นเลยแบบหนูเนี่ย จะรอดเหรอพี่ ไม่ต้องกังวลไปเลยหนู เพราะในซีรีส์การพูดคุยเจาะลึกตอนถัดไป เราจะมาสานต่อความคันนี้กัน ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรคะ ตอนที่ 2 ของเรามีหัวข้อว่า เริ่มต้นทำโฮมแลบงบน้อย ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อุ้ยน่าสนใจมาก เราจะพาไปเจาะลึกวิธีกู้ชีพคอมพิวเตอร์เก่า วิธีเลือกซื้อมินิ PC มือสองในงบหลักร้อยถึงหลักพัน หลักร้อยก็มีเหรอคะ มีสิ และเราจะมาแชร์วิธีการเตรียมตัวตั้งระบบแบบทีละสเต็ปที่พี่กล้าการันตีเลยว่า ถึงแม้จะไม่เคยแตะหน้าจอสีดำหรือเขียนโค้ดไม่เป็นเลยแม้แต่บรรทัดเดียวในชีวิต ก็สามารถทำตามได้สบาย หุยปูความพร้อมสำหรับการสร้างพ่อบ้านดิจิตอลตัวจริงเลยใช่ไหมเนี่ย ๆ ถูกต้องไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ ไว้บนโต๊ะเลยนะคะ รีบไปหามาเลยครับ สำหรับซีรีส์เน็ตเวิร์กในบ้านฉบับคนธรรมดาตอนแรกในวันนี้ ก็หวังว่าจะเปิดโลกเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้คนทั่วไปได้เห็นความมหัศจรรย์และประโยชน์ของการมีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวในบ้านกันมากขึ้นนะคะ แน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ